นี่เราก็จะมาหมักสูตรไก่กันนะคะ โดยคุณไมเนี่ยกระเทียม30 บาทนี่เลยสั่ง30 บาทจ้ะตัวมือละ30วันต่อวันกระเทียมถุงละ30 1 ถุงน้ำตาลปี๊บพริกไทยป่นผงชูรสเกลือป่นใช่ไหมใส่มะนาวด้วยใช่ไหมมะนาวอันนี้ไก่เด็กกระมังไก่อันนี้ไก่ใส่ทั้งนี้แหละนี่กระมังปลาอันนี้กระมังปลาเกลือครึ่งบ่เกลือถุง1บ่เมื่อกี้เนี่ยจ้าปลานี่ถุงนึงจ้าไก่นี่ครึ่งนึงไก่นี่เหลือครึ่งนึงแบบประมาณนี้กระมังปลากระมังไก่กระมังไก่สีเขียวนะคะสีใส่ย่างห่อเลยสีผสมอาหารเป็นสีเหลืองไข่ใช่ไหมสีเหลืองไข่สีเหลืองใส่อย่างละห่อกระมังละ1 ห่อเพื่อความสวยงามอันนี้พริกไทยป่นนะเนาะจ้ะคนละ10 บาทต้องยี่ห้อแบบนี้บ่ปกติดิคือเห็นเป็นแบบชิดๆอันนี้เปิดออกมาแล้วมันคือกันบ่อ๋อจ้ะรสดีต่อไก่จักโลจ้ะอันนี้ไก่มื้อนึงทุกจานจักโล14อย่างต่ำ14 โลถ้าจะปรุงแบบนี้เนาะจ้ะรสดีรสไก่ครึ่งซองขอละ25 บาทครึ่งซองอย่างละครึ่งซองว่ะช่วยโหลดไปซื้อห่อยังไม่ไหวได้อยู่มั้งกับกลางเอาไม่ได้ซื้อห่อยิ้มหาถ้าห่อ25ก็เกือบทั้งห่อเลยเนาะอย่างละครึ่งห่อแม่ค้าใช้ความชำนาญ กะเอามีรสดีผงชูรสเกลือป่นพริกไทยป่นมะนาวกระเทียมตอนนี้เป็นซอสพริกตาม้าบินอันนี้เป็นกระมังปลาปกติกับแบบขวดบ่จ้ะขวดนึงอะไร2 มื้อก็เอาตรงกันแล้วเอาตามกันนั่นเหรอเป็นซอสหอยนางรมยี่ห้ออะไรก็ได้บอกเลยยังไงกะเอาประมาณเท่าไหร่1 ถ้วยตวงประมาณถ้วยเล็กเนาะถ้วยน้ำจิ้มประมาณ1 ถ้วยตวงต่อไก่12 ถึง 14 โลประมาณนี้ซอสแม็กกี้ปกติที่แรกกันนับเอา35ประมาณจืดหาจืดว่ะบีบยาวๆหาเถื่อจ้ะ1 ขวดใช้ได้กี่วัน2 วันวะวันต่อวันเหลือครึ่งนึงต้องแบ่งเพิ่มเลยแม่ค้าใช้กะเอาแต่อร่อยทุกวันเลยมี2 กระมังแบบนี้อ่ะเจ้าใส่สิเหลือประมาณไหนก็ใส่อีกเลยนะ
ซอสภูเขาทองกะละมังปลาประมาณห้าจืดยาวๆบีบยาวๆ5 ครั้ง3 4 5 6ก็ได้ถ้าลายไปกว่านี้ก็สิเข้มว่ะ จ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บใช้1/3หรือว่า2/3ต่อกะละมัง1บ่จ้ะ จ้า อันนี้น้ำกระเทียมดอง ใส่เครื่อง ครึ่งหนึ่งอันนี้กะละมังปลานะคะครึ่งหนึ่งอย่างละครึ่งเป็นน้ำตาลปี๊บแบบนี้เลย1 ส่วนอย่างละครึ่งเลย บ่อันนี้ส่วนหนึ่งอันนี้2 อ๋อ ไก่เนี่ยไก่อันนี้ก็ ปลาน้ำตาล1 ส่วนไก่น้ำตาล2 ส่วนนะคะ ส่วนมากเน้นไก่เลยทีเดียว เน้นไก่ แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน อันนั้นเขาหนักหรอเขาเบิ่งในกะละมังไว้สมัยสมัยเขาก็เอาผู้คนเห็ดเป็นเราเลยเนาะ จ้ะ ถ้าใกล้หลายก็ใส่เพิ่มอีกกว่านี้เลย แต่อันนี้14 โล จ้า 14 โลนี่มีเศษเนื้อไก่เศษไก่แล้วก็ปีกไก่ จ้าตับ ตูดตับ สะโพก สะโพกเราจะทุกอย่างรวมกัน แต่ถ้าจะหมักหมูเพิ่นถามว่าสิหมักหมูเขาต้องเฮ็ดไก่แล้วซะก่อน หมูนี่สิเอาหมูย่างหรือว่าหมูยังหมูน้ำตก หมูปิ้งจังซี่คนละ มันต้องคนละแบบนี่ บอกคนละแบบกันเลยจ้ะ ว่าหมูปิ้งมันเห็ดจังได๋อู้ แต่ส่วนมากขายไก่เนาะ จ้า ไก่นี่ก็สุดยอดแล้ว สูตรหมูปิ้งมันใส่หลายใส่ซีอิ๊วดำน้ำเป๊ปซี่มันก็ต้อง บางร้านเขาก็เฮ็ดเป็นนมสดนมสดให้มันนุ่ม จ้าเสาร์อาทิตย์จะให้17โลธรรมดา14โล วันอาทิตย์17 โลวันธรรมดา14 โลวันต่อวันนี่14นี่คือกะแล้วว่ามันเบิด14 โลนี่มื้อหนึ่ง14 โลวันต่อวันจ้ะให้มันบ่เหลืองสิเนาะพอดีวันต่อ เบิดจ้ะ จ้ะ เบิดก็ดีเลยดีดี โอ้ยขายดีแท้มื้อหนึงก็ขายแต่เช้าไปฮอดบ่ายนึงเนาะก็เบิดอยู่แล้วจ้ะบ่ต้องไปแข่งน้ำไผของเฮามันดีอยู่แล้ว ผักน้ำใส่ลงไปตำข้าวดีเลยใส่ไก่ลงไก่หมูหมักดี อ๋อ ตำน้ำใส่หลายเลย แค่2 ลูกเท่านั้นเนาะเอาเมื่อก่อนจะขายตำบักหุ่งนี่บ่จ้ะก่อนจะมานี่ บ่เห็นได้นอกดิ ว่าไปนอกว่า ไปนอก ไปประเทศใดล่ะ ไปญี่ปุ่น มันคือดีแท้ ไปญี่ปุ่นน่ะ อืมดีเนาะนาน สูตรน้ำอายอย่าสูตรน้ำอายนะไปอยู่น้ำอายเป็นอาทิตย์ถึงแล้ว เอาสูตรไก่นี่นะบ่ สูตรไก่สูตรปลา แซ่บอะลีแล้วคันของแซ่บอะลีนะคนมันสิเข้ามาจังซี่แล้วดอกมาถามมาหยังเนาะปกติอันอยู่ไปกินนะมันก็บ่แซ่บอยู่ลองไปซื้อร้านหนึงอยู่ทางปากซอยนะบ่แซ่บคนละอย่างกันเลย อืม
ร้านที่กระซองผัวเมียคือกันนั่นแหละ อันตับกับหั่นเองเอา อ๋อ มีตับทั้งหมูแม่ตับบางงาน พวกไก่พวกหยังก็มีอันเจ้าประจำที่ซื้ออยู่แล้วใช่ไหมมีเจ้าประจำ สี่ประจำสี่วัน ตับใหม่ข้าวสดใหม่ทุกวันสะอาดนะคะร้านนี้ใหม่กระจู มีลูกชายบ่ล่ะแม่นลูกชายบ่ในรูปนะเจ้าบ่อยู่บ้านบ่ ไม่ได้ บ่ขึ้นมาบ่ปิดเทอม ถึงน้ำขึ้นแก้วมันเองก็เลยตับมุมหน้าเสียบบางงานค่ะตับมุมที่มันเป็นชิ้นเป็นต้นอันนี้นำมาเข้ากับมุมเลยแล้วไปตามมุมแล้วไปตับมาตับมุมไหน หมักไว้ประมาณกี่นาที จับ จนไปนี่ยังไงจับตู้ปลาหมูหุ้งให้ได้โจรปลาหมูหุ้งเราหมูหุ้งตอนนี้ก็จับตู้นี่เขาก็มาหมักนะจังไม่ทีแล้ว มักบ่เฮาเอาไก่ลงแล้วเนี่ยเฮาเฮ็ดหยังต่ออีกก็ เจ๊งกับนี่จับตู้ อ๋อจัดตู้เขาอันจะไปทางนอกอ่ะจ้า ตอนนั้น 1 ชั่วโมงถึงไหมหรือว่าครึ่งชั่วโมง ก็แบบ10 นาที เหรอประมาณ10 นาทีแต่ไก่เจ้านี้นัวมากเลย ถ้าดูเนี่ย นึกว่าแบบต้องแบบหมักข้ามวันเลยนะมันนัวหั่นน่ะ เมนูของมาแต่ก็มาเนี่ยทำมันหอนนะคะเน่าได้เสียได้กินได้เลยที่เนี่ย จ้าต้องวันต่อวันเนาะแม่นอยู่ดอก ทำมันหมักไว้ทำน้ำแข็งทาตู้เซ่เข้าไปถึง ตู้แช่ตัวนี้บ่ถังใหญ่ๆ แต่ นะ ตู้เซ่หนังตู้เซ่ถึงไม่กินอีกอ่ะแบบนี้ จ้าแม่นอยู่ดอก ที่ตัดมันกี่ลายนี่คะ สวยอยู่ นี่บอกี่ลายได้นะ ปกติมันสิแบบ คิดว่ามันเป็นตอนนึง สวยอยู่ ตอนตัวก็ละนึงกี่ลายเสียบยาก 10 บาทได้หลายปานนี้ก็ดีแล้วอยู่แถวบ้านเดียวนะโอ้ยได้น้อยแห้งๆ นี่ได้กินแบบได้เยอะอยู่นะ น้องสาวแห้งยักเอาเงินเอาไป ว่าลูกค้าติดจังซี่เนาะเพิ่นบ่ห่วงเครื่องบ่ห่วงกันนะ น้องสาวขายดีใกล้มื้อละ20-30 โล บาทอยู่แถวใด โคราช บางนี่น้ำเอียงว่า3 นาทีนะปัจจุบัน แถวนี้ติฝั่งนี้บ่อันนี้แล้วก็มาหั่นตับแล้วก็มาหั่น เสาร์อาทิตย์ละมื้อละ30 โลเนี่ยตับเนี่ยเสียที่อยากเอาเลยน้ำตา ออกจากนี่จักโมง 5:00 บ่หรือว่า 6:00 6 โมงเลย